คำว่าการสอบสวนเนี่ยเราได้ยินกันบ่อยมากเลยนะครับโดยเฉพาะในข่าวเนี่ยแทบจะทุกวันเลยแต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าจริงๆแล้วในทางกฎหมายเนี่ยคำนี้มันมีความหมายที่เป๊ะๆและลึกซึ้งกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยวันนี้เราจะมาแกะดูกันทีละส่วนเลยครับใช่เลยครับคำถามนี้แหละครับคือประเด็นหลักของเราในวันนี้เลยเพราะว่าไอ้คำที่ดูเหมือนจะธรรมดาเนี่ยนะคะเบื้องหลังของมันเนี่ยมันมีกระบวนการทางกฎหมายที่กำหนดไว้ชัดเจนมากๆซ่อนอยู่เดี๋ยวเราจะมาสำรวจไปพร้อมๆกันเลยครับเอาละครับมาแล้วนี่คือคำนิยามแบบเต็มยศเลยนะคะตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา2วงเล็บ11โอ้โหดูแวบแรกอาจจะรู้สึกว่ามันยาวจังดูซับซ้อนจังแต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับเราจะค่อยๆมาชำแหละแยกส่วนประกอบของมันออกมาทีละชิ้นๆเพื่อให้เห็นภาพชัดๆกันไปเลยโอเคมาเริ่มกันที่องค์ประกอบแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือการกระทำหรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือตกลงแล้วการสอบสวนเนี่ยมันคือการทำอะไรกันแน่จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับคือการสอบสวนเนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำอะไรอย่างเดียวนะครับแต่กฎหมายใช้คำว่าการรวบรวมพยานหลักฐานและการดำเนินการทั้งหลายอื่นซึ่งมันหมายความว่ามันคือทุกกิจกรรมเลยที่เกี่ยวกับการหาหลักฐานลองนึกภาพตามนะคะไม่ว่าจะเป็นการไปตรวจ DNA ที่เกิดเหตุการเรียกพยานมาสอบปากคำหรือแม้แต่การไปไล่เก็บภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสอบสวนทั้งสิ้นเลยครับทีนี้พอเรารู้แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างคำถามต่อมาก็คือแล้วใครล่ะใครคือคนที่มีอำนาจตามกฎหมายที่จะทำเรื่องพวกนี้ได้นี่คือองค์ประกอบที่2ที่เราจะมาดูกันครับนั่นก็คือผู้กระทำและนี่คือประเด็นที่โอ้โหสำคัญมากๆเลยนะครับไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะคะที่จะลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าฉันจะทำการสอบสวนไม่ได้เลยตามกฎหมายแล้วเนี่ยต้องเป็นพนักงานสอบสวนที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการเท่านั้นซึ่งถ้าพูดกันง่ายๆก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาผ่านการอบรมมาโดยเฉพาะนั่นแหละครับหลักการนี้มันสำคัญมากนะคะเพราะมันทำให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันมีผู้รับผิดชอบที่ชัดเจนแล้วก็เป็นระบบระเบียบค่ะเรามีการกระทำแล้วเรามีผู้กระทำแล้วมาถึงส่วนที่3ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นหัวใจของคำนิยามนี้เลยก็ว่าได้นั่นก็คือเป้าหมายครับว่าไอ้ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยมันทำไปเพื่ออะไรกันแน่เนี่ยละครับกฎหมายเขาไม่ได้ปล่อยให้เราเดาเลยเขากำหนดเป้าหมายของการสอบสวนเอาไว้แบบเฉพาะเจาะจงสุดๆเลยครับซึ่งถ้าเราอ่านดีๆนะครับจะเห็นว่ามันแบ่งออกเป็น2ส่วนที่ชัดเจนมากถึงจะต่างกันแต่ก็ต่อเนื่องกันเดี๋ยวเรามาดูกันทีละส่วนเลยเห็นไหมครับเป้าหมายมันมี2ท่อนที่เชื่อมกันท่อนแรกเลยก็คือต้องหาความจริงให้เจอต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามันมีการทำผิดเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าและเมื่อพิสูจน์ได้แล้วก็จะไปสู่ท่อนที่2นั่นจะคือต้องแน่ใจว่าคนทำผิดเนี่ยจะต้องถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อรับโทษตามกฎหมายต่อไปมันเป็นสเต็ปแบบนี้เลยครับเอาละครับตอนนี้เรามีชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ครบทุกชิ้นแล้วนะครับทั้งการกระทำผู้กระทำแล้วก็เป้าหมายทีนี้เราจะลองเอาทั้งหมดเนี้ยกลับมาประกอบร่างกันอีกครั้งเพื่อที่จะได้เห็นภาพรวมของคำว่าการสอบสวนที่มันสมบูรณ์และชัดเจนขึ้นกว่าเดิมครับสรุปง่ายๆแบบนี้เลยนะครับการสอบสวนก็คือกระบวนการที่พนักงานสอบสวนซึ่งเป็นผู้กระทำเนี่ยนะฮะเขาทำการรวบรวมพยานหลักฐานซึ่งก็คือการกระทำโดยมีเป้าหมายสุดท้ายคือเพื่อพิสูจน์ความผิดและนำตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้จะเห็นเลยว่าองค์ประกอบทั้ง3ส่วนนี้มันทำงานสอดประสานกันจนกลายเป็นคำนิยามที่สมบูรณ์ขึ้นมาครับและนี่คือข้อสรุปที่สำคัญมากๆเลยครับการที่เราเข้าใจนิยามนี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพเลยว่าการสอบสวนเนี่ยมันไม่ใช่การไล่ล่าแบบสเปะสปะนะคะแต่มันคือกระบวนการทางกฎหมายที่มีโครงสร้างมีหลักการมีเป้าหมายที่ชัดเจนมันคือจุดเริ่มต้นคือรากฐานของกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเลยก็ว่าได้ครับสุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะขอทิ้งคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ให้ได้คบคิดกันต่อนะครับว่าในเมื่อการสอบสวนเนี่ยเป้าหมายของมันคือการค้นหาความจริงแล้วอะไรล่ะที่จะเป็นหลักประกันว่าเส้นทางที่เราใช้เพื่อเดินไปหาความจริงนั้นมันจะยังคงเป็นเส้นทางที่ยุติธรรมอยู่เสมอเป็นคำถามที่สำคัญมากๆต่อระบบกฎหมายทั้งหมดเลยนะครับ